ตอนที่5ศึกตัดสินในอาณาจักรเงาเอวาตื่นขึ้นในอาณาจักรเงาที่เต็มไปด้วยวิญญาณแมวและปีศาจรูปร่างคล้ายมนุษย์เธอพบว่าดวงตาที่3คือจิตใจของเธอเองที่ต้องกล้าหาญพอจะควบคุมพลังราอูลช่วยฝึกสอนเธอให้ใช้พลังในขณะที่น้องภูและด็อกเตอร์เคหาทางเปิดประตูกลับบ้านจากด้านนอกสุดท้ายเอวาต้องเผชิญหน้ากับปีศาจแมวทมินและใช้พลังแหวนผนึกมันไว้ในกระจกอีกครั้งเมืองมรกตดำกลับสู่ความสงบแต่กระจกยังคงเหลือรอยร้าวเล็กๆและเสียงกระซิบก็ยังไม่จบลงปริศนายังไม่สิ้นสุด